สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพามาดูการทำจดหมายเวียนจดหมายเวียนก็คือจดหมายที่มีเนื้อหาหรือข้อความในจดหมายเหมือนกันทุกฉบับแต่จะมีความแตกต่างกันที่รายชื่อและที่อยู่ของผู้รับซึ่งโอกาสที่จะใช้สร้างจดหมายเวียนเช่นการจ่าหน้าซองการส่งบัตรเชิญรายงานการประกอบการการส่งจดหมายข้อความอีเมลที่จะต้องส่งไปยังผู้รับจำนวนมาก ซึ่งแทนที่เราจะพิมพ์จดหมายหลายๆฉบับสำหรับผู้รับแต่ละรายนะคะ เราสามารถสร้างจดหมายเวียนเพื่อประหยัดเวลาและสามารถตรวจสอบข้อผิดพลาดของจดหมายได้ง่ายกว่า โดยองค์ประกอบหลักของจดหมายเวียนจะมีอยู่2อย่างคือเอกสารหลักและแหล่งข้อมูลเอกสารหลักก็คือเนื้อความในจดหมายเป็นแบบฟอร์มข้อความอีเมลเพื่อใช้เป็นต้นแบบในการพิมพ์ส่วนแหล่งข้อมูลก็คือรายชื่อที่อยู่ของผู้รับแต่ละรายนะคะสำหรับตัวอย่างจดหมายเวียนที่จะพาไปดูในวันนี้ก็คือการทำบันทึกข้อความสำหรับมหาวิทยาลัยนะคะ ก่อนอื่นจะไปที่ไฟล์บันทึกข้อความซึ่งเรามีไฟล์อยู่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเอกสารหลักนะคะซึ่งเนื้อหาในจดหมายส่วนนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงไปแต่ส่วนที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือตรงนี้หลังเรียนนะคะผู้รับแต่ละรายชื่อผู้รับแต่ละรายจะเปลี่ยนไปนะคะซึ่งที่เราเว้นไว้ก็คือเราจะไปสร้างไฟล์รายชื่ออีกไฟล์เพื่อที่จะให้ดึงมาใส่ตรงนี้นะคะก่อนอื่นเราไปที่ Excel คอลัมน์แรกนะคะเราจะให้เป็นลำดับที่ให้เป็นลำดับเพราะว่าเราจะได้สังเกตได้ง่ายนะคะว่าจดหมายฉบับแต่ละฉบับเนี่ยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่เราจะได้รู้ว่ารายชื่อไหนที่เราตกหล่นไปช่องนี้จะเป็นรหัสนักศึกษาส่วนคอลัมน์นี้จะเป็นชื่อสกุลนักศึกษานะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราจะไปที่ไฟล์ที่เรามีรายชื่อของนักศึกษาอยู่แล้วนะคะไปที่ไฟล์รายชื่อนักศึกษาอันนี้จะเป็นรายชื่อนะคะเห็นชื่อ worksheet ตรงนี้ไหมคะที่จะเป็นรายชื่อนักศึกษาแล้วเราก็กลับไปที่บันทึกข้อความไปเลือกการส่งจดหมายแล้วก็เลือกผู้รับเห็นตรงนี้ไหมคะคลิกที่เลือกผู้รับแล้วก็ใช้รายชื่อที่เรามีอยู่แล้วคลิกไปเลยจากนั้นก็มาเลือกไฟล์เมื่อกี้เราเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะคะแล้วก็อันนี้คลิกเปิดจากนั้นก็ worksheet เมื่อกี้เป็น worksheet ชื่อเราตั้งชื่อ worksheet ว่ารายชื่อนะคะแล้วก็คลิกที่รายชื่อแล้วก็คลิกตกลงจากนั้นไปที่การแทรกเขตข้อมูลผสานเลือกชื่อสกุลแล้วก็กดแท็บไปที่แทรกเขตข้อมูลผสานเลือกรหัสนักศึกษานะคะจะเห็นว่าข้อมูลขึ้นมาแค่นี้นะคะจะไม่ได้ขึ้นข้อมูลของใครขึ้นมา ซึ่งเราจะไปดูตัวอย่างที่แสดงตัวอย่างผลลัพธ์ตรงนี้นะคะ คลิกแล้วก็จะมีรายชื่อขึ้นมาตรงนี้ จะเห็นว่าจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายของนักศึกษาลำดับที่1คลิกเลื่อนไปก็จะเป็นลำดับที่2จะเห็นว่ารายชื่อและรหัสนักศึกษาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแต่ข้อมูลหรือเนื้อหาในจดหมายยังเหมือนเดิม อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
จากนั้นเราก็พิมพ์ไปที่เสร็จสิ้นและผสานเลือกการพิมพ์เอกสารและก็คลิกตกลงอย่างนี้นะคะต่อไปจะเป็นการจ่าหน้าซองไปที่เอกสารเปล่าไปที่เค้าโครงกระดาษนะคะเลือกการตั้งค่าหน้ากระดาษเราจะให้ความกว้างและความสูงเป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นหน่วยเซนติเมตรก็เติมซมข้างหลังนะคะความสูงเราจะให้เป็น23.5ความกว้างนะคะเป็น23.5ส่วนความสูงเราจะให้10.8อันนี้จะเป็นขนาดของจดหมายนะคะขนาดของซองจดหมายที่พอดีเป็นขนาดที่พอดีกับซองจดหมายนะคะแล้วก็คลิกตกลงก็จะได้ขนาดนี้ออกมาไปที่ระยะขอบกระดาษนะคะอันนี้ขอบกระดาษกว้างไปเราจะเลือกขอบบนและขอบล่างที่2เซนติเมตรละกันแล้วก็คลิกตกลงมุมนี้นะคะจะเป็นเราจะใส่เป็นชื่อผู้ส่งใส่เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นชื่อผู้รับเราก็เรียนเว้นไว้นะคะแล้วเราก็ไปสร้างไฟล์รายชื่อแต่ว่าไฟล์รายชื่อตรงนี้เราสร้างไว้แล้วนะคะแล้วก็ไปที่ Excel รายชื่อจะเห็นตรงนี้นะคะ Worksheet ชื่อที่อยู่ผู้รับนะคะตรงนี้ข้อมูลก็จะขึ้นมารหัสไปรษณีย์อันนี้เป็นรหัสไปรษณีย์ที่สมมุติขึ้นมานะคะไม่ถูกต้องนะคะเป็นข้อมูลที่สมมุติขึ้นมาจากนั้นเราก็กลับไปที่การจ่าหน้าซองเหมือนเดิมนะคะเลือกการส่งจดหมายเลือกผู้รับใช้รายชื่อที่มีอยู่จากนั้นก็ไปที่ไฟล์ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ก็จะเป็นเดสก์ท็อปคลิกตกลงจากนั้นก็ไปที่แทรกเขตข้อมูลผสานเลือกชื่อสกุลผู้รับแล้วก็ Enter แล้วก็กด Tab เหมือนเดิมนะคะไปที่แทรกเขตข้อมูลผสานแล้วเราก็เลือกที่อยู่ Enter แล้วก็กด Tab ตรงนี้จะเป็นรหัสไปรษณีย์แล้วก็ไปที่แสดงตัวอย่างผลลัพธ์คลิกเลื่อนดูนะคะอย่างนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องจบไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ